เราจะปฏิบัติธรรมรู้จุดหมายปลายทางให้ดีอย่าได้เดินออกนอกลู่นอกทางไปจุดหมายปลายทางของการปฏิบัติก็คือเราจะมาฝึกฝนตัวเองจนเราไม่ทุกข์อันนี้หมายถึงไม่ทุกข์ทางจิตใจแต่ร่างกายยังไงก็ทุกข์เป็นผลของกรรมเรามีร่างกายนี้มาแล้วก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายศาสนาพุทธจะตอบโจทย์เราเลยว่าทำยังไงเราจะฝึกจิตใจตัวเองถึงร่างกายเราจะทุกข์นะใจเราก็ไม่ทุกข์แล้วโจทย์สุดท้ายเลยก็คือเมื่อร่างกายนี้แตกสลายไปแล้วจะไม่มีร่างกายใหม่เราจะไม่เกิดในภพใหม่อีกแล้วก็ไม่มีร่างกายที่จะมาทุกข์งั้นเรื่องสำคัญนะก็คือเรื่องทุกข์กับวิธีปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์นอกจากนี้ก็เป็นประเด็นปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆอย่างสอนให้เราทำทานให้เรารักษาศีลให้เราฝึกสมาธิอะไรอย่างนี้นะทั้งสอนให้เราทำวิปัสสนาอะไรจุดหมายปลายทางก็คือเป็นการฝึกจิตใจให้พ้นทุกข์นั่นแหละสอนให้เราทำทานนะเพื่อให้เราลดละความเห็นแก่ตัวสอนให้เรารักษาศีลนะเพื่อให้ไม่ให้เราทำตามใจกิเลสสอนให้เราฝึกสมาธินะเพื่อให้จิตใจเราอยู่กับเนื้อกับตัวสอนให้เจริญปัญญาเนี่ยเพื่อให้เห็นความจริงของกายของใจถ้าเราเห็นความจริงของรูปนามกายใจได้นั่นก็เราทำลายอวิชชาได้ทำลายอวิชชาได้เชื้อเกิดก็ถูกทำลายไปถ้าเราทำลายได้ตั้งแต่เรายังไม่ตายบางท่านทำลายได้ตอนจะตายแล้วนี่เป็นพระอรหันต์ชนิดที่เรียกว่าชีวิตะสมะสีสีบางท่านทำลายได้แล้วร่างกายยังไม่ตายจุดหมายปลายทางนะคือเรื่องของเราจะเรียนเรื่องทุกข์กับการปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ทำทานแล้วต้องทำให้เป็นทำทานแล้วสนองกิเลสตัวเองแทนที่ทำแล้วจะลดละความเห็นแก่ตัวกับทำด้วยความเห็นแก่ตัวอย่างเราไปปล่อยวัวปล่อยควายอะไรเงี้ยช่วยชีวิตสัตว์อย่างเงี้ยก็ดีนะแต่พอกิเลสแฝงเราเสียเงินซื้อวัวซื้อควายไปปล่อยให้ชีวิตแล้วเราก็ตั้งความปรารถนานะขอให้เราแข็งแรงให้เราร่ำรวยอะไรเงี้ยอันนี้ทำเพื่อจะเอาแล้วนะการทำบุญทำทานนั้นกลายเป็นการลงทุนทางธุรกิจหวังผลกำไรพยายามสืบว่าพระองค์ไหนครูบาอาจารย์องค์ไหนดีน่าจะเป็นพระอรหันต์อะไรเงี้ยเราก็รีบไปทำบุญด้วยแต่เราจะได้บุญเยอะๆนะอันนี้เป็นการลงทุนทางธุรกิจไม่ได้ตรงวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของการทำทานแบบพระพุทธศาสนาทำทานอย่างพุทธศาสนานะทำเพื่อลดละความเห็นแก่ตัวทำเพื่อช่วยเหลือสงเคราะห์ผู้อื่นสงเคราะห์สัตว์อื่นไม่ได้ทำเพื่อเราจะได้ดีอย่างโน้นดีอย่างนี้ส่วนที่เราจะได้ดีขึ้นมานะมันดีเพราะกรรมของเราเองอย่างเราทำทานให้ชีวิตเป็นทานอะไรเงี้ยด้วยความบริสุทธิ์ใจนะผลออกมามันก็ดีเพราะว่าจิตใจของเราดี
อย่างพวกเราชอบไปปล่อยปลาปล่อยวัวควายอะไรนะมันมาจากคัมภีร์อันหนึ่งลูกศิษย์ท่านพระสารีบุตรเป็นเณรพระสารีบุตรรู้ว่าเณรเนี่ยจะต้องตายแล้วนะถึงเวลาที่กรรมจะตัดรอนก็เลยบอกเณรบอกว่าให้ไปเยี่ยมแม่หน่อยไปเนี่ยใจท่านสงเคราะห์นะมาตายอยู่ที่วัดเดี๋ยวแม่เสียใจแม่ไม่รู้เรื่องแม่อยากเจอไปให้แม่เจอซะหน่อยเนรนั้นก็ออกจากท่านพระสารีบุตรนะเดินทางไปสารีบุตรท่านก็รู้แล้วเนรนี้ไม่ได้กลับมาที่นี่อีกแล้วไม่กลับมาวัดแล้วนะไปถึงบ้านก็จะตายนี่เนรเดินไปนะไปเจอความแห้งแล้งแอ่งน้ำเหลือแอ่งน้ำเล็กๆนะมีปลาติดอยู่ในโคลนนะปลาใกล้จะตายแล้วตัวสองตัวเองเนรก็เกิดความสงสารมีความเมตตามีความกรุณาเกิดขึ้นเอาปลาเนี่ยไปปล่อยในแม่น้ำแล้วก็ไปหาแม่หาเสร็จแล้วกลับมาหาพระสารีบุตรสารีบุตรท่านทำไมไม่ตายดูผิดหรือไงพิจารณาไปโอ้เนรนี่ไปช่วยชีวิตปลานะเนรไม่ได้หวังนะว่าช่วยชีวิตปลาแล้วจะอายุยืนอะไรเงี้ยไม่ได้หวังอะไรเลยเพราะเนรไม่รู้ว่าตัวเองจะตายแล้วไม่ได้หวังจะเฮงจะรวยจะอะไรทำไปด้วยจิตที่มีกรุณาอย่างแท้จริงเป็นบุญใหญ่เนรก็เลยมีชีวิตรอดไปอีกเนี่ยพอเราอ่านคัมภีร์ตรงนี้นะเราอยากอายุยืนเราก็ไปปล่อยปลากันไปไถ่ชีวิตวัวควายเห็นไหมทำเพื่อจะเอานะบุญอันนี้เป็นบุญที่ปนเปื้อนกิเลสถ้าเราทำบุญแล้วจิตใจเราไม่สะอาดนะบุญนั้นเป็นบุญเล็กน้อยแล้วถ้าเราไม่ได้มีบุญอย่างอื่นที่จะให้ผลเวลาเราจะตายไอ้บุญเล็กน้อยตัวนี้ให้ผลเรานะเราก็จะเกิดในสุคติแต่ว่าเราจะเป็นมนุษย์ที่ไม่สมบูรณ์กระพร่องกระแพร่งเนี่ยจะทำบุญทำทานอะไรก็ทำให้เป็นทำเพื่อลดละกิเลสทำให้ตรงวัตถุประสงค์เราจะถือศีลนะวัตถุประสงค์ของการถือศีลนะคือเราจะฝึกตัวเองไม่ยอมตามใจกิเลสคนทำผิดศีลนะเพราะกิเลสมันครอบงำใจเมื่อเราตั้งอกตั้งใจว่าเราจะไม่ยอมโกรธขึ้นมาเราก็ไม่ฆ่าเขาไม่ตีเขานะโลภขึ้นมาเราก็ไม่ไปปล้นไปลักไปขโมยไปฆ่าเจ้าทรัพย์อะไรเงี้ยนะมีความต้องการนะชอบเมียชาวบ้านอะไรรู้จักว่ามันไม่ถูกมันไม่ควรนะถ้าคนอื่นมายุ่งกับเมียเราก็ทุกข์นะเวลาไปยุ่งกับคนอื่นเขาก็ทุกข์ไม่อยากให้เขาทุกข์ตามใจกิเลสแล้วคนอื่นเขาทุกข์นะสุดท้ายตัวเองก็ต้องทุกข์ด้วยเนี่ยอย่างนี้เรียกว่าถือศีลเป็นเราไม่โกหกหลอกลวงปลิ้นปล้อนคนเห็นแก่ตัวบางทีพูดหลอกเขากินไปเรื่อยๆทำด้วยความเห็นแก่ตัวหรือไปด่าเขาเนี่ยก็ทำเพื่อสนองกิเลสมีโทสะนี่งั้นเราถือศีลนะเราจะถือได้ดีเนี่ยถ้าเราสังเกตจิตใจของเราจิตใจเราถูกอกุศลครอบงำถูกความโลภความโกรธความหลงครอบงำนะเราจะทำผิดศีลแล้วเนี่ยเราต้องข่มใจไม่ยอมทำบางเรื่องมันก็ดูยากนะมีคนชอบมาถามบ่อยๆว่าเรื่องนี้ผิดศีลไหมพ่อแม่ไม่สบายนอนติดเตียงแล้วต้องให้สายระยงระยางอาหารก็ต้องหยอดทางสายยางอากาศก็หายใจผ่านท่อนะจะพลิกซ้ายพลิกขวาจะขยับตัวอะไรเจ็บไปหมดเลย
มาถามหลวงพ่อว่าเนี่ยเขามีชีวิตอยู่แล้วเขาทุกข์ทรมานมากเนี่ยเราจะถอดเครื่องช่วยหายใจเลยดีไหมบางคนคิดมากกว่านั้นเองถอดเครื่องช่วยหายใจก็ยังไม่พอนะจะตัดสายอาหารด้วยไม่ให้อาหารไม่ให้น้ำด้วยเพราะว่าถ้าเขามีอยู่ชีวิตอยู่แล้วเขาทรมานบอกสังเกตให้ดีนะตัวนี้ล่อแหลมที่สุดเลยนะเจตนาที่แท้จริงของเราคืออะไรต้องการให้เขาตายอันนี้อนันตริยกรรมตรงตัวไม่มีทางเลี่ยงเลยแล้วกรรมตัวนี้ให้ผลทันทีนะที่เราตายปุ๊บกรรมตัวนี้จะให้ผลทันทีอีกอันหนึ่งมันก็โทษน้อยลงหน่อยนะเราไม่ได้อยากให้เขาตายแต่อยากให้เขาไม่ทรมานมากเนี่ยสองอันนี้ไม่เหมือนกันนะผลที่ได้ก็ไม่เหมือนกันนะแต่สรุปก็คือหลวงพ่อบอกว่าไปพิจารณาเองนะอย่ามาชวนหลวงพ่อตกนรกด้วยเลยนะไปพิจารณาด้วยตัวของตัวเองนะบางทีเรื่องของจิตใจเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะแค่ความรู้สึกนะสงสารพ่อแม่ป่วยหนักทรมานอยากให้พ้นทรมานเนี่ยอันหนึ่งนะอยากให้ตายนี่เป็นอีกอันหนึ่งนะคนละอันนะผลไม่เท่ากันนะแต่ส่วนใหญ่ใจมันไม่ได้เด็ดขาดมันก็ปนกันให้ตายซะก็ดีจะได้พ้นทรมานจะไปทางนั้นคำว่าการุณยฆาตเนี่ยไม่มีในสารระบบของชาวพุทธเรานะฆาตก็คือฆาตคอระฆังสาอาต่อเต่าคือฆ่าฆ่าก็คือฆ่า อย่าอ้างการุณยฆาตนะเป็นการผิดธรรมชาติผิดกฎแห่งกรรมเขามีกรรมหล่อเลี้ยงเขายังไม่ทันจะตายนะกรรมที่เขาต้องเป็นมนุษย์เนี่ยยังไม่ทันจะหมดนะเราไปทำให้หมดนะหรือกรรมที่เขาเป็นสัตว์บางคนเห็นหมาทรมานเลยเอาไม้ไปตีมันให้ตายเนี่ยศีลเราด่างพร้อยทันทีเลยนะจิตเราก็เศร้าหมองงั้นเราจะถือศีลได้ดีนะเราต้องอ่านใจตัวเองให้ออกจะอ่านใจตัวเองออกก็หัดอ่านบ่อยๆอะไรที่อยู่เบื้องหลังความคิดของเราอะไรที่อยู่เบื้องหลังคำพูดของเราอะไรที่อยู่เบื้องหลังการกระทำของเรานะหัดสังเกตตัวเองอ่านตัวเองให้ออกไม่ต้องให้คนอื่นมาอ่านให้หรอกต้องอ่านตัวเองนะอะไรอยู่หลังความคิดของเราความโลภความโกรธความหลงหรือเปล่าอย่างเห็นสัตว์ไม่สบายทรมานหรือเห็นพ่อแม่เจ็บป่วยนะเราก็อยากช่วยในการฆ่าให้ตายอันนี้เป็นความคิดที่เรียกว่าวิหิงสาวิตกคิดด้วยโมหะเราไม่รู้หรอกว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตนเราก็ไปแทรกแซงอันนี้เป็นการเบียดเบียนด้วยโมหะเบียดเบียนด้วยโลภะเช่นเห็นของเขาอยากได้เขาเห็นเมียเขาอยากฉุดอะไรเงี้ยอันนี้เบียดเบียนด้วยโลภะเบียดเบียนด้วยโทสะโกรธขึ้นมาก็ทำร้ายเขาช่วงนี้จะมีข่าวบ่อยๆนะพวกคลุ้มคลั่งขับรถไล่ชนคนโน้นคนนี้ไล่ชนรถคันโน้นคันนี้ชนทิ้งเป็นสิบคันเลยเนี่ยเกิดกรณีอย่างนี้ขึ้นมาแล้วก็คงจะเรียนแบบกันเหมือนเมื่อก่อนเนี้ยมีกรณีไล่ยิงกันไม่รู้จักสักหน่อยนะเจอใครก็ยิงไปได้เป็นข่าวก็เลยเรียนแบบกันในตอนนี้ก็มีขับรถไล่ชนกันมีคนหนึ่งขับรถหรูหรานะบ้าคลั่งไม่ได้เมายาไม่ได้มีสารเสพติดไม่ได้มีแอลกอฮอล์ในเลือดนะก็แค่กลางอีท่าไหนไม่รู้นะขับรถเห็นมอเตอร์ไซค์สองผัวเมียก็ขับอยู่ริมถนนนะก็ปาดเข้าไปชนเขากระเด็นไปนะ
ตายยังก็ไม่รู้นะเข้า ICU ทั้งคู่เลยแล้วเจอรถอะไรก็ไล่ชนไปหมดเลยทำไปเพราะอะไรนะถ้าเราเป็นนักปฏิบัติเราก็จะอ่านใจตัวเองออกนะอันนี้เป็นการเบียดเบียนผู้อื่นละแต่เบียดเบียนเพราะอะไรเบียดเบียนเพราะรู้สึกสนุกเพราะรู้สึกกูเก่งกูแน่ยังไงกูก็ไม่ติดคุกเพราะกูเงินเยอะอะไรเงี้ยกูมีอำนาจอันนี้ก็เบียดเบียนไปแบบหนึ่งนะหรือถ้าเมายาคลุ้มคลั่งไล่ชนเขานี่ก็เป็นอีกแบบหนึ่งแต่ละตัวนะกรรมมันไม่เท่ากันหรอกนะถ้าทำไปด้วยความหลงผิดไม่รู้ผิดชอบชั่วดีอันนี้ทำด้วยโมหะมีกรรมหนักที่สุดเลยเป็นกรรมที่ร้ายแรงมากงั้นถ้าเราจะภาวนานะเราหัดอ่านใจตัวเองก่อนที่เราจะพูดลองดูซิทำไมจะต้องพูดอันนี้เราพูดเพราะอะไรพูดเพราะอยากให้เขารักนะอย่างนี้ก็มีนะเวลาผู้หญิงจะจีบผู้ชายผู้ชายจะจีบผู้หญิงนะคำพูดที่เป็นมุสาวาทเนี่ยจะเยอะมากเลยอย่างจะจีบผู้หญิงก็บอกโอ้ยเธอนี่สวยที่สุดในโลกเลยโกหกอ่ะมุสาแล้วรู้ได้ไงเนี่ยเวลาจะจีบกันนะไม่มีแต่เรื่องโกหกกันอันนี้ถ้าเราภาวนานะเราก็เห็นเฮ้ยนี่จะไปหลอกเขาแล้วเนี่ยจะไปหลอกปล้ำเขาเฉยๆใจมันเห็นนะรู้เลยที่จะไปเตาะเขาเนี่ยเพราะอะไรจะไปหลอกเขารู้อย่างนี้นะมันจะรู้สึกละอายใจไม่กล้าทำอ่ะอายตัวเองโอ้นี่มันชั่วนี่หว่าเห็นอะไรตัวเองมันคิดชั่วเพราะกิเลสมันครอบงำมันก็จะเกิดความละอายใจไม่กล้าทำหรอกเกิดหิริโอตตัปปะขึ้นมาแล้วจะมีศีลที่งดงามมากนะไม่ได้ศีลระดับข่มใจแต่เป็นศีลซึ่งประกอบด้วยสติปัญญาอันนี้เป็นบุญสูงนะอย่างถือศีลด้วยการข่มใจเนี่ยก็ดีเหมือนกันเป็นระดับหนึ่งว่าเราไม่ยอมทำตามกิเลสแต่ถ้าเราอ่านจิตใจตัวเองออกเราเห็นเลยเราจะทำผิดศีลเนี่ยเพราะอะไรบงการเรารู้ทันนี่เรียกว่าเรามีสติรู้ทันเรามีปัญญารู้ว่ามันไม่สมควรหรอกมันก็คือการตอบสนองกิเลสนั่นเองเพราะฉะนั้นบุญที่ประกอบด้วยสติบุญที่ประกอบด้วยปัญญานะเป็นบุญใหญ่นะบุญที่ไม่ประกอบด้วยสติปัญญาเป็นบุญย่อยๆนะเป็นบุญเล็กน้อยงั้นแค่ถือศีลนะก็ต้องถือให้เป็นทุกวันนี้ถือศีลไม่เป็นเวลาจะฟังพระเทศน์ว่ามายังพันเตวิสุงวิสุงลักขณถายาท่องกันใหญ่นะก็พุทธังสรณังคัจฉามิปานาติปาตาอะไรก็สาธุสาธุไปนะมันทำไปอย่างนั้นเองนะมันกำลังโกหกตัวเองโกหกพระในใจไม่ได้คิดจะถือศีลนะแต่ว่าพูดตามๆกันไปนะนี่ก็มุสาตั้งแต่ขอศีลแล้วแต่ถ้าจะรักษาศีลจริงตั้งใจเราจะงดเว้นการทำบาปอกุศล5 ข้อข้อ 1เราจะไม่เบียดเบียนชีวิตร่างกายของตัวเองของสัตว์อื่นฆ่าตัวเองก็บาปนะข้อ 2เราจะไม่ประทุษร้ายทรัพย์สินของตัวเองของผู้อื่นประทุษร้ายทรัพย์สินตัวเองเป็นไงอย่างไปเล่นการพนันเนี่ยประทุษร้ายแล้วนะเนี่ยตั้งใจไว้เราจะไม่ประทุษร้ายคนที่เป็นที่รักของเราเองของคนอื่นอย่างบางคนมีเมียนะแล้วก็ไปจีบผู้หญิงอื่นอะไรเนี่ยทำร้ายจิตใจภรรยานี่ผิดศีลนะผิดศีลนะยังไม่ทันจะจีบผู้หญิงอีกคนหนึ่งติดเลยนะก็ผิดแล้วต้องละเอียดนะค่อยๆดูเอาเนี่ยค่อยๆดูค่อยๆสังเกตจิตใจตัวเองได้ดีที่สุดอยากถือศีลให้ดีก็คอยรู้เท่าทันทำไมเราคิดอย่างนี้ทำไมเราพูดอย่างนี้ทำไมเราทำอย่างนี้สิ่งที่อยู่เบื้องหลังความคิดคำพูดการกระทำนะเป็นกุศลหรืออกุศลนะสังเกตดู
ถ้าเป็นกุศลก็รีบทำเลยอย่าชักช้านะไม่ผลัดนะไม่ผลัดก็เช่นเดี๋ยวตอนเย็นเราจะค่อยนั่งสมาธิตอนก่อนนอนจะเดินจงกรมนะกลางวันนี้ขอเที่ยวขอเล่นก่อนอะไรเงี้ยไอ้นี่ผลัดนะชีวิตเราอาจจะอยู่ไม่ถึงตอนเย็นก็ได้งั้นเวลาจะทำดีนะรีบทำเลยนะถ้าเวลาทำชั่วก็พิจารณาไตร่ตรองให้นานๆแล้วเห็นสมควรไม่ทำชั่วก็อย่าไปทำมันกรรมชั่วทั้งหลายมีผลทั้งสิ้นนะถ้าเราภาวนาแล้วเราจะรู้กฎแห่งกรรมมีจริงๆนะอย่างเวลาเราเกิดโทสะนะเป็นมโนกรรมเรานะเราคิดร้ายกับคนอื่นนะถ้าเราภาวนาเป็นเราจะเห็นนะสิ่งที่ตามมาทันทีนะคือจิตเราเองอะวุ่นวายจิตเราเศร้าหมองทันทีเลยนะแค่เรามีโทสะเราคิดไม่ดีกับคนอื่นปุ๊บนะเรายังไม่ทันจะพูดเลยไม่ทันจะทำอะไรเลยนะจิตเราเศร้าหมองแล้วเนี่ยคือผลของกรรมถ้าเราภาวนาแล้วเราจะรู้เลยเวลาความชั่วครอบงำใจเราทีไรนะจิตใจเราเศร้าหมองนะเวลาจิตเรามีกุศลเกิดขึ้นนะจิตใจเราผ่องใสเนี่ยอย่างรู้กฎแห่งกรรมนะดูมันตรงนี้เลยนะไม่ต้องรอว่าตายแล้วไปรับผลแล้วอะไรเงี้ยพูดไม่ทันแล้วอย่างนั้นนะหรือก็ไม่ต้องไปถามคนอื่นนะที่ดิฉันใส่บาตรนะดิฉันจะได้อานิสงส์อะไรอะไรเงี้ยนะไม่ต้องถามหรอกจะได้บุญไหมวัดที่ใจตัวเองเลยถ้าเราสร้างคุณงามความดีนะเราจะเห็นนะจิตใจเราอิ่มเบิกบานเพราะบุญเป็นชื่อของความสุขอ่ะเนี่ยเราวัดที่ใจของเรานะถ้าวัดให้เป็นนะการทำบุญนะเราจะทำด้วยความเต็มอกเต็มใจการทำบาปเนี่ยเราจะไม่กล้าทำเราจะละอายใจที่จะทำแล้วเรากลัวผลของการกระทำเพราะเราเห็นนะถ้าเราแค่คิดชั่วนะคิดประทุษร้ายคนอื่นนะจิตเราก็เศร้าหมองแล้วนี่แหละคือผลของกรรมของมโนกรรมที่ทำแล้วเนี่ยมันละเอียดอย่างนี้นะการภาวนาไม่ได้ตื้นนักหรอกถ้าสังเกตจิตใจตัวเองไม่ออกว่ายังภาวนาลำบากยังห่างไกลต่อความสำเร็จคือความพ้นทุกข์นี่อย่างเราจะทำทานเราจะถือศีลนะก็ต้องทำให้เป็นอย่างที่หลวงพ่อบอกเนี่ยการทำสมาธิเนี่ยก็เป็นการฝึกตัวเองอีกอย่างหนึ่งทำสมาธินะสังเกตไปวันไหนจิตใจเราวุ่นวายฟุ้งซ่านเราทำความสงบเข้ามาจิตใจเรามีความสุขมีความสงบนะเวลาจิตใจมีความสุขมีความสงบนะกิเลสหยาบมันก็ระงับไปจิตใจมันก็โปร่งเบาสว่างไสวมีความสบายใจขึ้นมาอย่างเวลาจิตเรามีราคะอย่างเงี้ยแล้วเราพิจารณาปฏิกูณอสุภะนะเราใช้กรรมฐานที่ตรงข้ามกับกิเลสนะกิเลสมีราคะมันติดอกติดใจมันหลงในความสวยความงามเราพิจารณาปฏิกูณอสุภะไปจิตมันก็รวมลงมานะไอ้ราคะนั้นถูกข่มไปนะจิตใจเราก็สงบมีความสุขมีความสบายเวลาเรามีโทสะเราก็เจริญเมตตาวิธีเจริญเมตตาไม่ใช่นั่งท่องเมตตานะไอ้นั้นตื้นไปนั่นเป็นแค่บริกรรมยังไม่ได้เจริญเมตตาจริงเจริญเมตตาจริงจิตเราต้องมีเมตตาคือความรู้สึกเป็นมิตรนะเมตตาก็คือคำว่ามิตรนั่นเองคำว่าไมตรีเมตตาคำว่าเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรรากของมันก็คำเดียวกันนะมีความรู้สึกเป็นมิตรนะนี่ถ้าเราจะเจริญเมตตาจริงเราต้องมีความรู้สึกเป็นมิตรให้ได้ถ้าใจเราไม่ได้รู้สึกเป็นมิตรนะถึงเราจะแผ่เมตตาสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นสุขเถิดแล้วก็วงเล็บนิดหนึ่งมึงตายซะได้ก็ดีนะอย่างนี้อันนี้ไม่ใช่อันนี้มันเมตตาแต่ปากนะเพราะฉะนั้นถึงเราจะเจริญเมตตานะเราก็ต้องอ่านใจตัวเองให้ออกมันต้องเมตตาจริงๆเมตตาความรู้สึกเป็นมิตรนะอย่างคนหนึ่งนะเราเกลียดมากเลยนะคนนี้ก่อเรื่องก่อกวนเราตลอดเวลานะเราเกลียด
นี้เราวันหนึ่งเราก็พิจารณานะหลวงพ่อแหละตอนเป็นโยมนะเคยโมโหหัวหน้าทำงานเนี่ยไม่ค่อยสำเร็จเลยทำแล้วก็เป็นโรคย้ำคิดย้ำทำนะทำอะไรก็ไม่ค่อยจะได้เรื่องได้ราวเสียเวลามากนะโมโหนะโมโหแล้ววันหนึ่งใจมันเกิดเฉลียวใจทำไมเขาเป็นอย่างนี้พิจารณาดูโอ้ยชีวิตเขาลำบากมาเยอะนะเขาเกิดในช่วงสงครามโลกนะเวลาเครื่องบินมาทิ้งระเบิดอะไรเนี่ยกลางค่ำกลางคืนนะพ่อแม่ก็คว้าเอาจากที่นอนวิ่งลงไปในหลุมอยู่ในสวนก็ลงไปอยู่ในท้องร่องสวนนะกลางคืนนะลงไปอยู่ในท้องร่องปลิงก็มีไอ้ที่มีแน่นอนเลยเยอะมากก็คือยุงนะแล้วลูกระเบิดลงนะแผ่นดินก็ไหวโยบโยบโยบนะโอ้ยกลัวไปหมดเพราะฉะนั้นชีวิตนะถูกมันมีความกลัวนะฝังลึกอยู่ในจิตใจกลัวทุกสิ่งทุกอย่างเลยกระทั่งทำงานก็กลัวมันไม่ดีกลัวมันไม่สำเร็จกลัวคนจะว่าอะไรเงี้ยพอเรารู้เหตุรู้ผลนะเรารู้สึกเกิดความรู้สึกสงสารนะเกิดความรู้สึกเห็นอกเห็นใจเข้าใจคนเรานะถ้าเข้าใจกันสักอย่างนะมันก็รู้สึกเป็นมิตรได้ไม่ยากถ้าเราไม่เข้าใจทำไมทำอย่างนี้ทำไมทำอย่างนี้นะถ้าอย่างนี้เราก็อย่าโมโหง่ายงั้นเวลามีโทสะนะเราก็ทำความรู้สึกเป็นมิตรขึ้นมาโดยการพิจารณาลงไปทำไมเขาเป็นอย่างนี้เนาะชีวิตเขาลำบากอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ถ้าชีวิตเราต้องอยู่ในสภาวะอันเดียวกับเขาเราก็เป็นแบบเดียวกับเขานั่นแหละพอมันเห็นอย่างนี้นะหายโกรธเลยไม่โกรธอีกแล้วนี่เรามีสติมีปัญญาพิจารณาลงไปส่วนท่องเมตตาเมตตาอะไรก็ดีเหมือนกันเพราะระหว่างท่องคำว่าเมตตาเมตตานะไม่ได้ไปคิดร้ายกับเขาเหตุของความโกรธมันก็ดับนะเพราะเราหมดไปคิดเรื่องอื่นคิดเรื่องเมตตาเมตตาอะไรเงี้ยนะนี่ถ้าเราจะทำสมาธินะทำให้จิตสงบนะถ้าบริกรรมไปหรือกำหนดอารมณ์มันเดียวไปอะไรก็สงบได้เหมือนกันแต่มันยังไม่ลึกซึ้งไม่ประณีตถ้าเรามีสติปัญญาอ่านจิตใจตัวเองออกด้วยนะจิตใจมันสงบประณีตกว่ากันนะหรืออย่างเราจะภาวนานะหายใจพุทโธอะไรต่ออะไรนะถ้าเราสังเกตตัวเองไม่ออกแล้วเราก็หายใจไปแล้วก็นั่งนึกเมื่อไหร่จะสงบเมื่อไหร่จะสงบอันนี้ทำด้วยความโลภนะงั้นจิตใจขณะนั้นไม่ได้เป็นบุญเป็นกุศลหรอกนะที่นั่งภาวนาหรือเดินจงกรมหามรุ่งหามค่ำเมื่อไหร่จะดีเมื่อไหร่จะดีทำไปด้วยความอยากจะดีอันนั้นมันเจือด้วยอกุศลมันยังไม่ได้ดีหรอกแต่ถ้าเราทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะแล้วเราก็ยังมีสติมีปัญญารู้เท่าทันจิตใจของเราอย่างหลวงพ่อนะก็ก่อนแล้วหายใจเข้าพุทหายใจออกโทนับหนึ่งหายใจเข้าพุทหายใจออกโทนับสองตอนเด็กจริงๆไม่ได้รู้ว่าเขาหายใจเพื่ออะไรท่านพอลีบอกให้หายใจเราก็หายใจเราชอบพระเห็นพระแล้วชอบนะก็หายใจใจไม่ได้มีความโลภว่าจะหายใจเพื่ออะไรแป๊บเดียวจิตก็สงบแล้วพอมันสงบเท่าไหร่หลายทีนะมันเริ่มโลภนั่งสมาธิปุ๊บก็อยากสงบแล้วพออยากสงบคราวนี้ไม่สงบแล้วเพราะใจที่อยากมันจะดิ้นรนนะใจที่ไม่ได้มีความอยากนะมันก็ไม่มีความดิ้นรนเพราะตัณหาเป็นเหตุให้เกิดความดิ้นรนเป็นเหตุให้เกิดภพงั้นอย่างพวกเราภาวนานะเรานั่งสมาธิเราเดินจงกรมแล้วเราก็บ่นเมื่อไหร่มันจะสงบสักทีเมื่อไหร่มันจะดีเมื่อไหร่มันจะรู้นะไอ้นี่ทำไปด้วยความโลภทั้งหมดเลยนะแล้วพอความโลภไม่สำเร็จก็เกิดความโกรธหงุดหงิดนะเดินจงกรมไปจิตไม่รวมสักทีโมโหเลยหงุดหงิดไม่รู้จะโมโหใครก็โมโหตัวเองหรือโทษดินฟ้าอากาศว่ามันร้อนเกินไปมันหนาวเกินไปนะโทษโน้นโทษนี่บางทีถ้ามีสติมีปัญญาเราก็เห็นเรานั่งสมาธิเราเดินจงกรมอยู่นี่ใจมันอยากสงบนี่มันโลภนี่ว่ารู้ทันมันเข้าไปไม่ต้องอยากสงบหรอกทำไปเรื่อยๆสงบเองแหละนะถ้าทำด้วยความอยากไม่สงบหรอก
ราะฉะนั้นการที่เราอ่านจิตอ่านใจตัวเองนะเราจะทำสมาธิได้ง่ายถ้าต้องการความสงบเราก็แค่น้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์เดียวที่มีความสุขอย่างต่อเนื่องสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างเรื่องของจิตไม่ใช่เรื่องของเรานะกล้าหาญอย่างนี้หน่อยแล้วภาวนาแป๊บหนึ่งก็สงบแล้วนี่พอได้ยินหลวงพ่อว่าแป๊บหนึ่งสงบเราก็เลยรู้สึกเมื่อไหร่แป๊บของเราจะมีทีมันหลายแป๊บแล้วนะเพราะมันยังโลภไม่เลิกถ้าใจยังดิ้นอยู่ก็ไม่สงบหรอกหรือจิตเราจะทำสมาธิให้จิตตั้งมั่นนะเราพยายามทำจิตให้ตั้งมั่นทำยังไงมันก็ไม่ตั้งมั่นหรอกเพราะมันทำไม่ได้ทำไมมันทำไม่ได้เพราะจิตเป็นอนัตตาอยู่ๆเลยไปสั่งให้มันตั้งมั่นไม่ได้หรอกนะให้เราอาศัยสตินะรู้ทันเวลามันไม่ตั้งมั่นอย่าไปโมโหมันนะอย่างเรานั่งหายใจเข้าพูดหายใจออกโทเนี่ยคราวนี้ไม่ได้มุ่งที่ความสงบแล้วนะมุ่งไปที่ความรู้สึกตัวรู้สึกไปเรื่อยๆสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างแล้วพอใจเราหนีไปคิดเรื่องอื่นเนี่ยเรามีสติรู้ทันเฮ้ยหลงไปคิดละลืมหายใจลืมพุทโธละแค่นี้พอละนะตรงที่เรารู้ทันว่าจิตไหลไปคิดนะจิตที่ไหลไปคิดจะดับจิตที่ตั้งมั่นจะเกิดนะหรือเวลาเราภาวนาแล้วเกิดหงุดหงิดขึ้นมาเนี่ยเรารู้ทันความหงุดหงิดนะความหงุดหงิดดับจิตก็ตั้งมั่นได้เหมือนกันแต่เดิมหลวงพ่อก็คิดว่าถ้าเรารู้ทันจิตที่หลงคิดนะแล้วจิตจะตั้งมั่นแต่พอภาวนาชำนิชำนาญขึ้นนะหลวงพ่อพบว่าถ้าเรารู้สภาวะรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายที่กำลังมีกำลังเป็นนะจิตก็ตั้งมั่นทั้งสิ้นนะอย่างเราโกรธแล้วเรารู้ว่ากับเราโกรธเนี้ยรู้เฉยๆนะจิตที่โกรธจะดับจิตที่ตั้งมั่นก็จะเกิดนะแต่ส่วนใหญ่ครูบาอาจารย์จะสอนให้รู้จิตหลงเพราะจิตหลงมันเกิดบ่อยเดี๋ยวก็หลงเดี๋ยวก็หลงนั่นก็เลยให้ทำกรรมฐานไปจิตหลงไปแล้วรู้จิตหลงไปแล้วรู้ทุกครั้งที่จิตหลงแล้วรู้นะจิตมันจะตั้งมั่นขึ้นมาแต่พวกเราก็ยังมองตรงนี้ไม่ออกนะพอจิตหลงไปแล้วเรารู้มันเกิดจิตตั้งมั่นขึ้นชั่วขณะแวบหนึ่งสั้นๆมันก็เกิดจิตอกุศลอีกชนิดหนึ่งขึ้นมาไม่อยากให้หลงเพราะฉะนั้นเวลาคนทั่วไปที่ไม่ได้เคยฝึกกรรมฐานนะทั้งวันมีจิตชนิดเดียวแหละคือจิตหลงเดี๋ยวก็หลงเดี๋ยวก็หลงเดี๋ยวก็หลงอันนี้ไม่นับถึงพวกวิบากจิตนะเพราะนั้นเว้นไว้เราไม่ต้องเรียนเยอะขนาดนั้นนะเอาแค่ว่าคนธรรมดาเนี่ยมันหลงทั้งวันนะหาคนรู้สึกตัวนะหาไม่ได้นี่พอเรามาหัดภาวนานะทำกรรมฐานเนี่ยจิตหลงไปช็อตที่หนึ่งจิตหลงไปช็อตที่สองรู้ว่าหลงแล้วมันจะตามด้วยช็อตที่สามทันทีเลยนะกลัวจะหลงอีกเลยบังคับตัวเองจะไม่ให้หลงเนี่ยจะเกิดผิดตัวนี้เกิดการเพ่งขึ้นมานะหลงไปก็รู้ว่าหลงตรงที่รู้ว่าหลงเนี่ยถูกแล้วเราก็ตามด้วยการเพ่งนะผิดอีกครั้งหนึ่งแล้วต่อมารู้ว่าเพ่งนะตรงที่รู้ว่าเพ่งปุ๊บเนี่ยตรงนี้จิตถูกอีกแล้วตั้งมั่นขึ้นอีกแล้วไม่อยากเพ่งหาทางแก้นี่หลงอีกรอบหนึ่งแล้วเนี่ยถ้าเราสติเราละเอียดนะเราจะเห็นเลยจิตมีสามอย่างจิตหลงไปจิตรู้แล้วก็จิตก็จะเริ่มไปเพ่งเอาไว้เพราะฉะนั้นอย่างเวลาที่พวกเราภาวนานะพอเราหลงพอเรารู้ว่าหลงนะใจมันจะแน่นที่แน่นเพราะไปเพ่งมันเรียบร้อยไปแล้วเนี่ยคนไม่ได้ภาวนานะมีแต่จิตหลงหัดภาวนาใหม่ๆจิตมีจิตหลงจิตรู้แล้วก็จิตเพ่งพอเราฝึกชำนาญขึ้นนะมันจะรู้เลยเฮ้ยนี่มันเพ่งเพ่งเพราะมันโลภมันอยากดีรู้ทันตัวนี้นะมันก็เลิกเพ่งก็เหลือจิตสองอย่างจิตหลงก็รู้จิตหลงก็รู้ครูบาอาจารย์ชอบสอนเรื่องจิตหลงแล้วรู้หลงแล้วรู้เนี่ยนะนี่ต่อไปเราภาวนาจนชำนิชำนาญนะจนทำลายเหตุของความหลงได้ล้างอวิชชาได้นะมันเหลือแต่จิตรู้นะแต่จิตรู้ตัวนี้เราก็ไม่รักษาถ้ายังรักษาอยู่นะยังเจือโลภอยู่ยังเกิดอีกเกิดที่ไหนเกิดในพรหมโลกไปเป็นพระพรหมนะคนก็ชอบ
เชิญมาเฝ้าโรงแรมอะไรนะกินแต่ไข่ไก่กับมะพร้าวอ่อนอะไรนะไม่ไหวเพราะฉะนั้นพยายามฝึกตัวเองนะแล้วอ่านใจตัวเองให้ออกถ้าเราอ่านใจตัวเองไม่ออกนะเราบางทีเราทำชั่วอยู่เรานึกว่ากำลังทำดีอยู่อย่างเราเดินจงกรมหามรุ่งหามค่ำเราคิดว่านี่เราทำดีอยู่แต่เรากำลังโลภอยู่หรือเราทำบุญใส่บาตรนะแล้วเราก็มีความต้องการแฝงเร้นอยากโน้นอยากนี้นะอันนี้ก็เจือโลภลงไปละเราไปปล่อยนกปล่อยปลาเราก็อยากอายุยืนไม่เจ็บไม่ไข้นี่เจือกิเลสลงไปแล้วเพราะฉะนั้นอ่านใจตัวเองให้ชำนิชำนาญนะถ้าอ่านใจตัวเองได้เนี่ยบุญที่เราทำก็จะสะอาดหมดจดศีลที่เรารักษาก็จะสะอาดหมดจดสมาธิที่เราทำนะจะเกิดได้ง่ายนะจะเกิดง่ายถ้าเรารู้ทันใจตัวเองไม่ได้ทำด้วยความโลภนะแต่น้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์เดียวที่มีความสุขอย่างต่อเนื่องสงบก็ช่างไม่ก็สงบก็ช่างแป๊บเดียวก็สงบละหรือเราจะฝึกให้จิตตั้งมั่นเดิมเราพยายามจะประคองให้มันตั้งมั่นต่อมาเรารู้ว่านี่ก็ไม่ใช่นี่ก็โลภแล้วอยากดีนะเราก็แค่ทำกรรมฐานของเราไปแล้วเรารู้ทันจิตที่มันไหลไปหลงไปนะพอเรารู้ว่ามันไหลไปหลงไปก็ตั้งขึ้นมาเองเลยเห็นไหมจิตที่ตั้งมั่นเกิดเองเราไปสั่งให้เกิดไม่ได้หรอกถ้าสั่งให้เกิดนะเป็นตั้งมั่นปลอมมันจะหนักแน่นแข็งนะใช้ไม่ได้จริงหรอกเป็นจิตที่ทรมานตัวเองเพราะฉะนั้นเวลาที่เราภาวนานะเราเคยอ่านพุทธประวัตินะเจ้าชายสิทธัตถะนะตอนแรกท่านก็อยู่ในปราสาทราชวังนะเสวยความสุขมากท่านก็รู้ว่านี่ไม่ใช่ทางพ้นทุกข์แล้วนะท่านออกมาอยู่กับฤาษีนั่งทำจิตให้สงบท่านก็รู้ว่าไม่ใช่ทางพ้นทุกข์มันยังทำอยู่นะพอออกจากสมาธิมันก็ทุกข์ใหม่มาทรมานตัวเองมันก็ยังทุกข์อีกนะไม่พ้นหรอกจนท่านเจอทางสายกลางนะท่านถึงพ้นทุกข์ได้พวกเราสังเกตให้ดีเวลาที่เราไม่ได้คิดเรื่องปฏิบัติเรามักจะหลงนะเรามักจะตามกิเลสไปหลงดูรูปฟังเสียงดมกลิ่นลิ้มรสรู้สัมผัสทางกายหรือคิดนึกไปในเรื่องสนุกสนานคิดนึกไปในเรื่องสนุกสนานเพลิดเพลินนะอันนี้เรียกว่ากามธรรมหลงไปในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนะการกระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายนี่หลงไปในอารมณ์ของกามเรียกกามคุณอารมณ์นะเนี่ยจิตหลงอย่างนี้นะถ้าเราค่อยภาวนานะใจรู้ทันนะมันก็เห็นทุกข์เห็นโทษนะใจก็วางไปเป็นลำดับไปค่อยๆฝึกมันไม่เหลือวิสัยถ้าอ่านใจตัวเองได้ก็พัฒนาได้อย่างรวดเร็วอ่านใจตัวเองไม่ออกก็ทรมานนานเนี่ยอย่างถ้าเราไม่ได้ภาวนานะจิตเราก็หลงตามกิเลสไปก็เรียกว่ากามสุขาริการุโยคย่อหย่อนเกินไปทันทีที่คิดภาวนาแต่อ่านใจตัวเองได้ไม่ถ่องแท้ยังมีความโลภเจือสิ่งที่เกิดขึ้นคืออัตตกิลมัฏฐานุโยคนะนั่งสมาธิโต้รุ่งก็เป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยคนะเดินจงกรมโต้รุ่งก็เป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยคแต่ถ้าเรารู้ว่านั่งสมาธิเพราะอะไรเดินเพราะอะไรมีสติมีปัญญาสำรวจตัวเองออกการนั่งสมาธิโต้รุ่งเดินจงกรมโต้รุ่งก็ตามนะไม่ใช่อัตตกิลมัฏฐานุโยคนะอัตตกิลมัฏฐานุโยคนั้นมาทำตัวเองให้ลำบากโดยเปล่าประโยชน์นะแต่ว่าถ้าทางสายกลางเนี่ยถึงเราจะลำบากนะแต่เรารู้เป้าหมายเราไม่ได้ทำเพื่อโลภนะเราทำเพื่อเรียนรู้ตัวเองนั่งสมาธิไปเรื่อยๆเดินจงกรมไปเรื่อยๆนะเพื่อจะเรียนรู้กายรู้ใจของตัวเองนะหรือว่าตอนไหนมันเหนื่อยแล้วเราก็ต้องการเข้าพักเราก็พักด้วยความรู้เนื้อรู้ตัวไม่ได้พักแบบสลบสลายไร้สาระนะเข้าสมาธิแล้วก็หลับงอกแงกอะไรอย่างนั้นฝึกนิสัยที่ไม่ดีโมหะยิ่งแรงนะโมหะแรงนะออกมาจากสมาธิโทสะก็จะแรงแถมมาด้วยเพราะฉะนั้นการปฏิบัติที่เราทำอยู่นะถ้าเราไม่ละเอียดรอบคอบในการสังเกตจิตใจของเราเอง
มันคืออัตตากิลมัฏฐานุโยคทรมานอย่างพอเริ่มภาวนาแล้วก็แน่นๆเนี่ยอัตตากิลมัฏฐานุโยคแต่ถ้าเรารู้สึกกายอย่างที่กายเป็นรู้สึกใจอย่างที่ใจเป็นต้องการอันเดียวต้องการเห็นความจริงของมันเท่านั้นแหละไม่ได้อยากได้อยากดีอยากเด่นอะไรทั้งสิ้นอันนั้นเป็นการทำความเพียรนะเป็นทางสายกลางรู้กายอย่างที่กายเป็นรู้ใจอย่างที่ใจเป็นแต่ถ้าเจือโลภนิดเดียวเท่านั้นนะเป็นอัตตากิลมัฏฐานุโยคทันทีเลยนะหรือถ้าหลงก็เป็นกามสุขาริการุโยคทันทีเลยเนี่ยธรรมะเป็นของประณีตนะค่อยๆเรียนค่อยๆรู้หรือเจริญปัญญาขั้นสุดท้ายเจริญปัญญาเราเจริญปัญญานะไม่ใช่เพื่อความฉลาดรอบรู้อะไรทั้งสิ้นหรอกไม่ใช่อยากจะได้ปฏิสัมภิทาญาณอยากได้โน้นอยากได้นี่คนที่ได้ปฏิสัมภิทาญาณไม่ได้มาเพราะอยากนะจะได้มาเพราะการศึกษาอบรมตัวเองเบื้องต้นอาจจะเรียนปริยัติแล้วบอกว่าได้ปฏิสัมภิทาไม่ใช่ในตำราหลังๆนะบางทีบอกพระโสดาหรือปุถุชนก็มีปฏิสัมภิทามันปฏิสัมภิทาจำไว้ปฏิสัมภิทาเทียมอย่างพระอรหันต์นะท่านแตกฉานในจิตของท่านนะมันเกิดปฏิสัมภิทาเองนะถ้าไม่ได้บางท่านไม่ได้แตกฉานในจิตของตนนะก็เป็นพระอรหันต์ไปเลยเฉยๆเป็นสุขวิปัสสกะไปบางท่านชอบเล่นฌานเล่นฤทธิ์อะไรอย่างนั้นก็ได้วิชาสามอภิญญา6ไปถ้าองค์ไหนสังเกตจิตใจตนเองประณีตละเอียดรอบคอบนะก็จะได้ทางปฏิสัมภิทาไปเนี่ยแต่ละคนนะแต่ไม่ได้มาด้วยโลภเลยอยากโลภอยากได้โน้นอยากได้นี่หลายคนภาวนาเลยอยากได้อภิญญาถามว่าเอาอภิญญาไปทำไมไม่รู้เหมือนกันแต่ได้แล้วมันเท่ดีนะไอ้นี่กิเลสล้วนๆเลยนะแล้วทำไปด้วยความอยากนะจิตไม่รวมหรอกเข้าฌานไม่ได้อภิญญาไม่มีหรอกนะใช้ไม่ได้ถ้าเราสังเกตจิตของเราออกเราอ่านจิตของเราออกเราจะเดินในทางสายกลางทำบุญทำทานก็อยู่ในทางสายกลางถือศีลก็อยู่ในทางสายกลางทำสมาธิให้จิตสงบก็อยู่ในทางสายกลางทำสมาธิให้จิตตั้งมั่นก็อยู่ในทางสายกลางเจริญปัญญาก็ยังอยู่ในทางสายกลางไม่ตึงไม่หย่อนนะแล้วเราก็จะสัมผัสผลของมันเป็นลำดับไปไม่ต้องถามคนอื่นเลยว่ามันเป็นยังไงนี่มีพระองค์หนึ่งนะส่งเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้คล้ายๆวิทยุธรรมะอะไรเงี้ยนะข้างในก็มีข้อมูลบอกหลวงพ่อช่วยฟังหน่อยเนี่ยเขาฟังพระองค์หนึ่งเทศมาเขาอยากรู้ว่าพระองค์นี้สอนผิดบ้างเปล่านะหลวงพ่อบอกไม่ใช่หน้าที่ของหลวงพ่อที่จะไปตัดสินว่าองค์นี้สอนถูกหรือองค์นี้สอนผิดช่วยไม่ได้หรอกอยู่หาเรื่องให้เรานะคือเราบอกว่าสอนผิดแล้วโกรธตายเลยเมื่อทะเลาะกันอีกนะเมื่อจะมาถามหลวงพ่อนะองค์นี้ดีไหมองค์นี้สอนถูกไหมองค์นี้สอนผิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยรู้หลักของการปฏิบัติแล้วไปสังเกตเอาเองนะหัดดูด้วยตัวเองบ้างหลวงพ่อนะขนาดหลวงพ่อยังผิดเลยนะบางทีตอนหลวงพ่อเป็นโยมนะหลวงพ่อมองว่าพระดีพระทุกองค์ต้องดีเนี่ยศรัทธานำหน้านะปัญญาถดถอยนะพระพูดอะไรเราเชื่อนะพระโกหกเราก็เชื่อนะเพราะเราคิดว่าพระกรรมฐานไม่โกหกนะแล้วพอผ่านประสบการณ์มาอะไรนะกิเลสไม่เข้าใครออกใครนะค่อยโง่น้อยลงนะค่อยแยกแยะออกทีแรกไม่แยกแยะเลยเห็นเป็นพระนี่ยอมหมดเลยพูดอะไรก็เชื่อหมดเลยนะหลังๆก็เริ่มแยกแยะแล้วประสบการณ์สอนเราแต่จะให้หลวงพ่อไปเที่ยวแยกแยะแทนเนี่ยหลวงพ่อไม่เอาด้วยนะเคยมีกลุ่มหนึ่งนะญาติโยมมาถึงก็มาบอกหลวงพ่อว่าอาจารย์ของเขาเป็นพระอรหันต์แล้วนะเราก็นึกในใจนะหันหรือเปล่าว่ามันหิวมากกว่าอรหันต์นะ
หลวงพ่อก็ไม่เอาเรื่องอย่างนี้ไม่พูดด้วยนะโกรธนะไปฟ้องอาจารย์ว่าหลวงพ่อไม่รับรองอย่างนี้ก็มีนะอยู่ๆก็หาขี้มาใส่เราอะนะเพราะงั้นอย่ามาถามหลวงพ่อนะว่าองค์นี้ภาวนาถูกไหมผิดไหมบรรลุชั้นไหนอะไรไม่ใช่เรื่องของหลวงพ่อหลวงพ่อรู้แต่ว่ากิเลสของหลวงพ่อมีหรือไม่มีหลวงพ่อรู้แค่นี้พอใจแล้วนะวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้ออกประชาสัมพันธ์นิดนึงขับรถเข้าซอยเนี้ยตอนนี้นะเข้าซอยที่มาวัดเนี้ยระวังนิดนึงนะเขาขุดท่อระบายน้ำทางระบายน้ำคูรถตกลงไปหลายคันแล้วนะเมื่อเช้านี้เจอพี่คนหนึ่งตอนนี้อยู่ในห้องนี้แหละนะฉลองร่องน้ำนั้นมาแล้วนะรถตกลงไปค่าซ่อม200,000 กว่านะไม่ขับดีๆนะไอ้รถบรรทุกใหญ่ๆเยอะเส้นเนี้ยรถบรรทุกมันไม่กล้าวิ่งชิดขอบทางมันชอบวิ่งล้ำออกมาเพราะมันกลัวตกเหมือนกันนะมันไม่กลัวเบียดเราตายนะมันกลัวตกท่อนะเพราะเราก็ต้องคอยระวังตัวเองนะบางคนระวังแล้วเลยลงท่อไปเลยลงคูข้างทางนะอันตรายนะแต่ถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ไม่เท่าไหร่ถ้าตกลงไปนะรถไม่ล้มหรอกนะมันล็อกอยู่อย่างนี้เลยนะก็ระวังไว้หน่อยนะวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้แหละวันนี้ดีไม่มีตรวจกันบ้านเดี๋ยวรอบค่ำมีอีกรอบหนึ่งนะไม่มีวัตถุมงคลแจกนะบอกก่อนบางคนจะมาหวังว่าจะมีของแจกสิ่งที่เป็นมงคลมีอยู่แล้วคือธรรมะเอาของจริงไม่เอาแต่ของปลอมทุกวันนี้นะมีคนเอาพระนะมาให้หลวงพ่อที่ผ่านมาเอามาให้นะเราก็แจกไปไม่ได้สนใจอะไรก็เป็นรูปพระเอาไปแล้วคิดถึงพระนะก็ยังดีกว่าไปคิดถึงมารนะเอาไปแล้วไปภาวนาไปเลยก็ไม่ว่าอะไรกันนะแจกไปอย่างนี้ก็เอาไปขายเอาไปปั่นนะอันนี้ขลังแบบนี้อันนี้ขลังแบบนี้อะไรเงี้ยพระขลังทุกองค์แหละถ้าเราไม่ชั่วนะก็รูปพระรูปพระพุทธเจ้าถ้าเราคิดถึงพระพุทธเจ้าได้ก็ขลังทั้งหมดแหละนะแต่ถ้าคิดว่ารุ่นนี้ดีตรงนี้รุ่นนี้ดีตรงนี้มโนเอานะมีภูมิจิตภูมิธรรมอะไรมาวัดสมมตินะไม่เกี่ยวกับหลวงพ่อนะสมมติเป็นพระของครูบาอาจารย์ชั้นเลิศเลยนะอย่างพระของหลวงปู่แหวนพระอะไรเนี่ยไอ้นี่บอกโอ้ยมีเห็นพลังพระนิพพานเห็นเลยโอ้มันจะเห็นเข้าไปได้ไงมันยังไม่เคยรู้จักพระนิพพานนะบางทีมโนเอานะแล้วก็ปั่นกันเนี่ยมีเชื่อมากนะถูกเขาหลอกให้เสียเงินเสียทองนะเป็นรูปพระนะดีทั้งนั้นแหละไม่ต้องเสกหรอกนะถ้าใจเราคิดถึงพระพุทธเจ้าพระทุกองค์ขลังทุกองค์แล้วสมเด็จโตนะท่านอยู่ใกล้บ้านช่างหล่อวัดระฆังกับบ้านช่างหล่ออยู่ใกล้กันท่านเดินริมถนนนะท่านเห็นเขาเอาดินมาปั้นพระพุทธรูปนะคือก่อนที่จะหล่อเป็นทองเหลืองทองแดงเนี่ยก็ต้องปั้นหุ่นข้างในก่อนสมเด็จโตเห็นนะเดินผ่านนะท่านยกมือไหว้ดินนี่แหละนะยังไม่ทันหล่อเป็นพระเลยนะแค่ปั้นเป็นโครงพระเท่านั้นท่านไหว้แล้วคนถามว่าไหว้ทำไมไหว้พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้ไหว้ดินนะเนี่ยทำไมท่านคนนับถือท่านเยอะท่านฉลาดนะท่านมีคุณธรรมมีความเฉลียวฉลาดรู้จักสอนอะไรเงี้ยคนไม่เข้าใจนะก็ลำบากแหละสร้างพระในใจให้ได้นะสำคัญที่สุดนะพระข้างนอกวันหนึ่งก็เป็นของคนอื่นนะวันนี้ว่าเท่านี้นะหลวงพ่อพักบ้างแต่ผู้ช่วยสอนเขามากันหลายคนวันนี้เขาก็สอนให้แหละนะใครจะส่งกันบ้านก็ไปส่งเอา